ป่าลึกมีบางสิ่งที่กำลังเฝ้ารอคุณเคยได้ยินตำนานของมันไหมสิ่งมีชีวิตที่มีขาเดียวรอยเท้ากลับด้านมันอาศัยความโลภเพื่อล่อลวงเหยื่อมาดูดกินเลือดจำไว้ถ้าได้ยินเสียงมันจงอย่าเหลียวหลังกลับไปมอง ในดินแดนริมฝั่งแม่น้ำมูลที่ซึ่งความเจริญยังคงไปไม่ถึงผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมักจะจับเขาคุยกันข้างกองไฟพร้อมกำชับลูกหลานนักหนาว่าหากตะวันตกดินและแสงสุดท้ายรารับขอบฟ้าไปแล้วจงอย่าได้ริอ่านก้าวเท้าร่วงรำเข้าไปในป่าลึกและที่สำคัญที่สุดหากได้ยินเสียงแปลกประหลาดร้องเรียกแว่วมาจากความมืดจงอย่าได้เหลียวหลังกลับไปมองโดยเด็ดขาดณหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านหมอกทิดเคนชายหนุ่มวัยชกันผู้มีอาชีพหาปลาประทังชีวิตกำลังนั่งผิงไฟอยู่ริมตลิ่งกับบักจ่อยสหายสนิทคู่ใจทั้งสองกำลังย่างปลาตัวเล็กๆทรงกลิ่นหอมฉุยและผัดกันกระดกเหล้าขาวเพื่อต้านทานความหนาวเหน็บของน้ำค้างยามดึกอ้าวส้นแก้วโอ้ยทิดเคนมือนี่มึงเป็นยังวะหน้ามุยคิ้วขมวดเป็นปมเชือกเลยหาปลาเมาหมานติสหายหรือเมียด่ามาให้เข้าบ้าน ที่วะกูว่างหลอบดักปลาตะไคร่ไงไว้ตั้ง2 คืนแล้วพอตื่นไปยามดูตอนเศร้าว่างเปล่าบ่มีแม้แต่ปลาซิวปลาซอยแปลกใจคักอีหลีทั้งที่เมื่อวานกูก็เห็นฝูงปลาบ่อนน้ำกันเหวอนอยู่แถวนั้นมันหายไปใส่เบิดวะ โอ้ยมึงอย่าคิดลึกเลยดิดเคนมึงก็รู้ว่ะช่วงนี้อากาศมันเย็นปลามันก็ขี้เกียจว่ายน้ำอยากนอนซุกโคลนเหมือนกูนี่แหละเอาดื่มยืมคอแห้งหมดแล้วอย่าเรียกพวกกูว่าขี้เหล้านะเว้ยให้เรียกคนเหงาที่คอแห้งโว้ย มึงนี่กันนะซ่อรอแซแลเรื่องเมานี่เก่งแท้ๆบักจอยว่าแต่มึงเถอะเรานี่บ่ไปหาสาวคำปองเหรอติเห็นตามจีบตามตื้อเราตั้งนานสื่อท่องยองไปเปเขาก็เยอะโอ้ยอย่าพูดถึงเลยเพื่อนย้อนเท่ามากหลาบก่อยเขาเลยหลอยไปมากกันว่าทิดเคนถ่วยชามในงานวัดที่ว่าเยอะๆนะยังปลาไหลเท่าคนในใจคังปองเลยกูเลยต้องมานั่งเลียบแผลใจอยู่นี่ไงเฮ้ยให้ไปตัดอ้อยนะกูพ่อไหวแต่ให้ตัดใจกูคงต้องพ่อก่อนว่ะเสียงหัวเราะคืนเครงของทั้งสองช่วยคลายความหนาวเหน็บและความวังเวงของบรรยากาศยามค่ำคืนลงไปได้มากแต่ทว่าความสงบสุขนั้นมักจะอยู่ได้ไม่นานจู่ๆลมละลอกใหญ่ที่พัดมาจากท้ายป่าก็กันโชกแรงขึ้นอย่างผิดปกติเชี่ยจิตแค้นมึงรู้สึกบอกว่าลมคือยันเยือกแปลกๆขนข้อกูลุกสู้เลยกูว่านะมึงเลิกไปหาป่าแถวคุ้งลำหลังป่าช้านั่นเถอะผู้เฒ่าผู้แก่เขาเตือนกันนักหนาว่าแถวนั้นมันถิ่นของพวกผีสางนางไม้โดยเฉพาะไอ้ตัวที่มันมีขาเดียวผีกองกอยน่ะป้าติโถปักจ้อยมึงนี่มันปึกอีหลียุคสมัยนี้แล้วยังมากลัวผีสางนางไม้อีกผีมันจะมีเงินซื้อข้าวกินติกูนี่บ่กลัวผีหรอกโว้ยกูรัวอดตายบ่มีข้าวกินมากกว่าพวกนี้เศร้ามืดกูสิเข้าไปวางตะไคร่ลึกกว่าเดิมเอาตรงปากทำท้ายปลาเลยคอยดูเถอะกูสิเอาปลาตัวทอแขนมาเยาะเย้ยมึงให้ได้งั้นก็เรื่องของมึงเถอะกูเตือนแล้วเด้อกูขอตัวกลับไปนอนกอดเศร้าเถียงหน้าก่อนละกันอยู่ตรงนี้ลมมันเย็นคนหัวลุกพิลึกเช้ามืดวันต่อมาแสงเงินแสงทองยังไม่ทันพ้นขอบฟ้าสายหมอกสีขาวขุ่นลอยเรียบผิวน้ำทิดเคนแบกแหและตาข่ายดักปลาเดินลัดเลาะมุ่งหน้าลึกเข้าไปในป่าดงดิบตามที่ลั่นวาจาไว้ยิ่งเขาเดินลึกเข้าไปเท่าใดเสียงนกป่าที่เคยได้ยินเจ้ยแจ้วค่อยๆเงียบหายไปราวกับถูกตัดขาดเงียบจนทิดเคนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจและเสียงหัวใจที่เต้นรัวของตัวเองทิดเคนเดินมาหยุดอยู่ริมหาดทรายแคบๆริมแม่น้ำเขาตั้งใจจะก้มลงสำรวจพื้นที่เพื่อวางตาข่ายแต่แล้วแสงแดดยามบ่ายที่สาดส่องรอดผ่านร่มไม้หนาทึบลงมาก็เผยให้เห็นบางสิ่งบนพื้นทรายเปียกชื้นมันคือรอยเท้าขนาดเล็กเท่ากับเท้าของเด็กอายุ 7-8 ขวบประทับลึกอยู่บนพื้นทรายนี่มันรอยเท้าอย่างวะ
ทำไมส้นเท้ามันชี้ไปข้างหน้า แล้วปลายนิ้วเท้ามันชี้กลับมาข้างหลังวะ ใช่แล้ว มันคือรอยเท้าของคนเดินถอยหลัง รอยเท้านั้นมีเพียงข้างเดียว มันกระโดดเว้นระยะห่างเท่าๆกัน มุ่งตรงหายเข้าไปในความมืดมิดอันลี้ลับของปากถ้ำความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้าเกาะกลุ่มขั้วหัวใจ แต่ทว่าความอยากรู้อยากเห็นที่ซ่อนลึกในสันดานมนุษย์กลับมีอำนาจเหนือกว่าสัญชาตญาณเอาตัวรอด เขาตัดสินใจก้าวเท้าตามรอยประหลาดนั้นเข้าไปในความมืด ภายในถ้ำนั้นมืดมิดชื้นแฉะและเย็นเยือกจนบาดกระดูกกลิ่นอับชื้นของตะไคร่น้ำผสมปนเปกับกลิ่นคาวเลือดจางๆรอยแตะจมูกทิดเคนพยายามหรี่ตาเพ่งมองในความสลัวมือข้างหนึ่งกำมีดหมอที่เหน็บเอวไว้แน่น มีใครอยู่ในนั้นบ่ นั่นร้อยเท่าไผ เข้ามาสิพี่ชาย เข้ามาหาข้าสิ น้ำเสียงนั้นหวานปานน้ำผึ้งเขาค่อยๆก้าวเท้าสั่นๆเข้าไปจนถึงห้องโถงกว้างของถ้ำแสงสลัวจากปล่องเพดานถ้ำด้านบนส่องทะลุลงมาตกกระทบกับกองวัตถุประหลาดสมบัติทองคำแท่งอัญมณีสีแดงสดกองพเนินอยู่บนโขดหินส่องประกายระยิบระยับขับไล่ความมืดมิดท่ามกลางกองขุมทรัพย์นั้นมีร่างของหญิงสาวผมแดงยาวสยายนั่งหันหลังให้เขาผิวพรรณของเธอขาวผ่องราวกับแสงจันทร์ สมบัติ นี่มันขุมทรัพย์ชัดๆ ทองทั้งนั้นเลย ชอบไหมล่ะพี่ชาย ถ้าชอบก็มาอยู่ด้วยกันสิ หญิงสาวร่างบอบบางค่อยๆลุกขึ้นยืนและเมื่อเธอหันหน้ากลับมาใบหน้าของทิดเคนที่เคยคิดว่างดงามกลับซีดเซียวปูดโปนราวกับศพที่จมน้ำตายมา7 วันดวงตาของเธอลึกโบและดำมืดมิดไม่มีแม้แต่ตาขาวริมฝีปากที่แห้งผากฉีกยิ้มกว้างไปจนถึงใบหูและเมื่อเขามองไร่ต่ำลงไปเธอมีขาเพียงข้างเดียวและเท้าข้างนั้นหันกลับด้านไปด้านหลัง เฮ้ย พี่ก้องตาย ผีกองกอยกระโดดเพียงครั้งเดียวร่างของมันก็พุ่งทะยานเข้ามาประชิดตัวทิดเคนกลิ่นเหม็นสาบสางราวกับซากสุนัขเน่าพุ่งปะทะใบหน้ามันใช้มือที่เย็นเฉียบและเต็มไปด้วยเล็บดำยาวแหลมคมลูบไร้ไปตามโครงหน้าของทิดเคนอย่างช้า ถ้าเจ้าไม่อยากถูกฆ่าหักคอและดูดเลือดกินจนแห้งตาย ก็จงทำตามที่ข้าบอก เจ้าต้องมาเป็นผัวของข้าคอยเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่ในยามที่ข้าออกไปหากิน แล้วข้าจะแบ่งทองคำพวกนี้ให้ เจ้าจะรวยกว่าใครในหมู่บ้านเลยนะ ๆทิดเคนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปหรือน้ำลายเหนียวๆลงคออึกใหญ่เขาตระหนักดีว่าตนเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกเขาจึงจำใจพยักหน้ารับคำอย่างสั่นเทา ย่อมรับปากไว้ก่อน ได้ท่องสักถุง2 ถุง แล้วค่อยหาทางหนี้กันยังมาสาย วันแล้ววันเล่าทิดเคนถูกกักขังหน่วงเหนียวอยู่ในถ้ำมืดอาหารที่ผีกองกอยหามาประทังชีวิตให้มีเพียงเศษเนื้อดิบๆและซากสัตว์ที่ชวนสะอิดสะเอียนแต่การมีชีวิตรอดทำให้เขาต้องสังเกตพฤติกรรมของอสูรกายตนนี้ทิดเคนพบความลับอย่างหนึ่งผีกองกอยเป็นวิญญาณที่มีตรรกะวิบัติมันมักจะพูดกลับคำหรือพูดตรงข้ามกับความเป็นจริงเสมอเช่นเมื่อมันบอกว่าจะไปนานนั่นแปลว่ามันจะกลับมาในเร็วๆนี้จนกระทั่งในยามโปรเพลของวันหนึ่งโอกาสทองที่ทิดเคนเฝ้ารอคอยก็มาถึง คืนนี้ข้าหิวมาก ข้าจะออกไปล่าเหยื่อที่ชายป่า ข้าจะไปแค่แป๊บเดียวนะ เจ้าจงเฝ้าถ้ำและสมบัติของข้าให้ดี อย่าได้คิดหนีเฉียว ทิดเคนใจเต้นระส่ำจนแทบทะลุออกมานอกอกเขาจำรหัสรับนี้ได้แม่นยำแป๊บเดียวของผีกองกอยหมายความว่าคืนนี้มันจะออกไปล่าเหยื่อนานมากๆทันทีที่ร่างของหญิงผมแดงกระโดดขาเดียวหายรับไปในความมืดมิดทิดเคนไม่รอช้าเขารีบโกยทองคำแท่งและอัญมณีใส่ย่ามจนเต็มแล้วออกตัววิ่งหนีอ
ออกจากถ้ำสุดชีวิตทิดเคนวิ่งหน้าตั้งไม่คิดชีวิตเขาวิ่งผ่านพุ่มไม้หนามที่เกี่ยวเสื้อผ้าจนขาดวิ่นกระโดดข้ามลำธารเล็กๆโดยไม่สนใจความเจ็บปวดแต่เขาประเมินความแค้นของผีกองกอยต่ำเกินไปเพียงแค่วิ่งพ้นชายป่ามาได้ไม่ไกลนักเสียงที่เขาหวาดกลัวที่สุดก็กึกก้องแหวกอากาศมาจากทางด้านหลังทิดเคนหันหลังกลับไปมองแวบหนึ่งสิ่งที่เห็นคือร่างของหญิงผมแดงที่บิดเบี้ยวกำลังกระโดดพุ่งทะยานข้ามกิ่งไม้สูงอย่างบ้าคลั่งดวงตาสีดำทะมึนของมันบัดนี้แดงก่ำด้วยความโกรธแค้น ไอ้ชาติหมา มึงหนีข้าไม่พ้นหรอกเอาสมบัติของข้าคืนมา ทิดเคนวิ่งจนปอดแทบฉีกขาดเลือดสูบฉีดจนหน้ามืดจนกระทั่งเขาทะลุออกมาถึงทุ่งนาท้ายหมู่บ้านเขาก้าวพลาดล้มลงกลิ้งคลุกฝุ่นลงไปกับพื้นดินโคลนในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเองเขานึกถึงคำสอนของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยบอกไว้ว่าผีบ้ามักจะสายตาสั้นและรับรู้จากลมหายใจมันจะทำลายแต่คนเป็นถ้าจวนตัวนี้เป็นคนให้กลั้นหายใจแล้วเกศของปีตายซะทิดเคนทิ้งตัวลงนอนซุกหน้ากับกอข้าวแห้งๆแขนขาเหยียดตรงทำตัวแข็งทื่อราวกับท่อนไม้ไม่กี่อึดใจต่อมาเสียงกระโดดตึงตังก็มาหยุดตรงหน้าเขาพอดีอ้าวนอนนิ่งทำไมลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะกลับไปเป็นผัวข้าที่ถ้ำเดี๋ยวนี้มันใช้เล็บแหลมยาวเขย่าตัวเขาอย่างแรงแต่ทิดเคนยังคงนอนนิ่งสนิทรั่นหายใจจนหน้าดำหน้าแดงพี่ชายลุกขึ้นมาเถอะข้าจะให้ทองจับเพิ่มอีก10 ถุงเลยนะข้าจะหาของอร่อยๆมาให้กินเรากลับไปอยู่ด้วยกันดีๆเถอะนะทิดเคนขบกรามแน่นจนปวดร้าวผีกองกอยเห็นร่างนั้นไม่ไหวติงและไร้ลมหายใจมันจึงเริ่มสงสัยและตัดสินใจใช้วิธีทดสอบขั้นเด็ดขาดมันใช้มือที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งแล้วเริ่มเอานิ้วแหลมๆจักจี้ไปที่เอวและสีข้างของเขาทันทีเวรกรรมของทิดเคนเขาเป็นคนบ้าที่ขั้นรุนแรงมาตั้งแต่เด็กเล็บเย็นๆที่กรีดกรายและขยี้ไปตามสีข้างทำให้เขาสะท้านไปทั้งตัวเหงื่อการแตกพรักร่างกายเกร็งสั่นระริกราวกับก้าวเข้าอดทนไว้ไอ้เคนทนไว้ถ้ามึงหัวเราะออกมามึงตายสมองไหลแน่มึงเอ้ยผีกองกอยจักกะจีหนักขึ้นทิ่มแทงทั้งเอวและหน้าท้องจนกระเพาะอาหารและลำไส้ของทิดเคนที่ปั่นป่วนจากการเกรงลมหายใจมาเป็นเวลานานเกิดอาการหดเกรงอย่างรุนแรงและในวินาทีที่ลิมิตความอดทนของมนุษย์สิ้นสุดลงร่างกายของเขาก็ปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นอยู่ออกมาตามธรรมชาติกลิ่นเหม็นเน่าระดับทำลายล้างชีวภาพรอยคุ้งขึ้นมาแตะจมูกที่ไว้ต่อกลิ่นของผีกองกอยอย่างจังโอ้ยกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงขนาดนี้ตายแล้วจริงๆด้วยผัวข้าเนื้อเน่าเปื่อยหมดแล้วผีกองกอยเมื่อได้กลิ่นผายลมอันเน่าเหม็นตลบอบอวนคิดว่าร่างของทิดเคนนั้นตายแล้วและกำลังเน่าเปื่อยมันร้องไห้สะอึกสะอื้นน้ำตาสีแดงเลือดไหลอาบแก้มด้วยความโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์มันจัดการใช้2 มือกอบเศษดินขึ้นมารบฝังร่างของทิดเคนอย่างลวกๆแล้ววางถุงทองคำที่ทิดเคนขโมยมาไว้ข้างๆหลุมศพเพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่สามีผู้ร่วงลับก่อนจะกระโดดจากไปพร้อมเสียงร้องไห้คร่ำครวญกอยผัวข้าตายแล้วทิ้งข้าไปแล้วทิดเคนนอนนิ่งเบิกตาโพรงอยู่ใต้กองดินตื้นๆนานนับชั่วโมงจนแน่ใจเขาจึงค่อยๆตะเกียกตะกายปัดเศษดินและคลานขึ้นมาจากหลุมสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดเฮือกใหญ่คว้าถุงทองคำมรณะนั้นขึ้นมาแนบอกแล้วโกยตีนหมากรับหมู่บ้านแบบไม่คิดชีวิตเรื่องราวของการรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์จากผีกองกอยด้วยตดอันทรงพลังของทิดเคน
ถูกเล่าขานรือกระชอนไปทั่วหมู่บ้าน และข้ามไปถึงหมู่บ้านข้างเคียง จนกระทั่งความโลภได้ครอบงำชายหนุ่มขี้เมาอีกคนในหมู่บ้าน ชายผู้ซึ่งคิดอยากจะร่ำรวยทางรัฐแบบทิศเขตบ้าง เขาแอบจดจำรายละเอียดและทำตามขั้นตอนของทิศเคนทุกประการอย่างเคร่งครัดแกล้งไปวางตาข่ายที่ปากถ้ำเดินตามรอยเท้ากลับด้านยอมเป็นผัวกองก่อยและอาศัยจังหวะที่มันเผลอขโมยสมบัติหนีออกมาทุกอย่างเป็นไปตามแผนการอันแยบยลเขาถูกไล่ล่าจนกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ทุ่งนาชายคนนั้นทิ้งตัวลงนอนแกล้งตายผีกองกอยกระโดดตามมาทันและเริ่มลงมือทดสอบโดยการจักกะจี้ที่สีข้างของเขาแต่โชคร้ายเหลือเกินชายคนนี้ไม่ใช่ทิศเคนเขาไม่มีความอดทนและเขาไม่สามารถควบคุมสติของตนเองได้ มึงยังไม่ตายนี่มึงหลอกกู จากเหตุการณ์นองเลือดในคืนนั้นไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าพูดถึงสมบัติของผีกองกอยอีกเลยถ้ำแห่งนั้นยังคงตั้งตางานอย่างโดดเดี่ยวอยู่กลางป่าลึกไร้ซึ่งรอยเท้าของมนุษย์คนใดกล้าเหยียบย่างเข้าไปใกล้อีกแต่กันนั้นในคืนเดือนมืดที่ลมป่าพัดแรงกระโชกหากคุณเดินผ่านชายป่าและตั้งใจฟังให้ดีอาจจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาผสมกับเสียงร้องแหลมๆดังแว่วมาจากสายลม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ